성경 말씀 열왕기하 5장 읽겠습니다. ครับจะดูในพระคำสองพงศ์กษัตริย์บทที่5นะครับ 1절부터 14절까지 읽겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่14ครับในพระคำสองพงศ์กษัตริย์บทที่5นะครับตั้งแต่ข้อที่1ถึง14ครับนามานผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาประเทศซีเรียเป็นคนสำคัญมากของพระราชาเป็นคนมีเกียรติเพราะว่าพระเจ้าทรงนำชัยชนะมายังซีเรียโดยท่านนี้ท่านเป็นวีรบุรุษด้วยแต่ท่านเป็นโรคเรื้อนฝ่ายคนซีเรียยกพวกไปปล้นครั้งหนึ่งนั้นได้จับเด็กหญิงคนหนึ่งมาจากแผ่นดินอิสราเอลและเธอมาปฏิบัติภรรยาของนามานเธอได้เรียนนายผู้หญิงของเธอว่าอยากให้เจ้านายของดิฉันไปอยู่กับผู้เผยพระชนะผู้ซึ่งอยู่ในสมาเรียท่านจะได้รักษาโรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หายนามานจึงไปทูลพระราชาเจ้านายของท่านว่าสาวใช้จากแผ่นดินอิสราเอลพูดว่าอย่างนั้นอย่างนั้นพระราชาแห่งซีเรียตรัสว่าจงไปเถิดเราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลแล้วท่านก็ไปนำเงินหนัก10 ตะลันทองคำหนัก 6,000 เชเขลและเสื้อเที่ยวงาน10 ชุดไปด้วยและท่านก็นำสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลใจความว่าเมื่อสารนี้มาถึงท่านขอท่านทราบด้วยว่าข้าพเจ้าได้ส่งนามานข้าราชการของข้าพเจ้ามาเพื่อขอให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อนและอยู่มาเมื่อพระราชาอิสราเอลทรงอ่านสารนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงฉีกฉลองพระองค์ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าซึ่งจะให้ตายและให้มีชีวิตหรือชายคนนี้จึงส่งสารมาให้เรารักษาคนหนึ่งที่เป็นโรคเรื้อนขอใคร่ควรดูเถิดว่าเขาแสวงหาเหตุพิพาทกับเราอย่างไรแต่เมื่อเอลิชาคนแห่งพระราชาได้ยินว่าพระราชาแห่งอิสราเอลได้ทรงฉีกฉลองพระองค์จึงใช้คนไปทูลพระราชาว่าฉไหนฝ่าบาทจึงทรงฉีกฉลองพระองค์ของฝ่าพระบาทเสียขอให้เขามาหาข้าพระบาทเถิดเพื่อเขาจะได้ทราบว่ามีผู้เผยพระชนะคนหนึ่งในอิสราเอลนามานจึงมาพร้อมกับบรรดาม้าและรถรบของท่านมาหยุดอยู่ที่ประตูเรือนของเอลิชาก็ส่งผู้สื่อสารมาเรียนท่านว่าขอจงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งและเนื้อของท่านจะกลับคืนเป็นอย่างเดิมและท่านจะสะอาดแต่นามานก็โกรธและไปเสียบ่นว่าดูเถิดข้าคิดว่าเขาจะออกมาหาข้าเป็นแน่และมายืนอยู่และออกพระนามของพระยโฮวาห์พระเจ้าของเขาแล้วโบกมือเหนือที่นั่นให้โรคเรื้อนหายอาบานาและฟาปาแม่น้ำเมืองดามัสกัสไม่ดีกว่าบรรดาลำน้ำแห่งอิสราเอลดอกหรือข้าจะชำระตัวในแม่น้ำเหล่านั้นและจะสะอาดไปได้หรือท่านจึงหันตัวแล้วไปเสียด้วยความเดือดดาลแต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้และเรียนท่านว่าคุณพ่อของข้าพเจ้าถ้าท่านผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านทำการสิ่งใหญ่โตประการหนึ่งท่านจะไม่กระทำหรือถ้าเช่นนั้นเมื่อท่านผู้เผยพระวจนะจะกล่าวแก่ท่านว่าจงไปล้างและสะอาดเถิดควรท่านจะทำยิ่งขึ้นเท่าใดท่านจึงลงไปจุ่มตัว7 ครั้งในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนแห่งพระเจ้าและเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อของเด็กเล็กๆและท่านก็สะอาด저는 오늘 그 인터넷에서 이제 서울대학교 교수님이 강연하는 걸 잠깐 들었습니다. ครับในวันนี้เนี่ยผมได้ฟังการบรรยายของศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่กำลังสอนอยู่ในมหาลัยกรุงโซลครับ 진짜 한국에서는 서울대학교 교수라면 진짜 유명한 똑똑하고 진짜 잘난 사람이죠. ถ้าเป็นศาสตราจารย์ที่สอนในมหาลัยกรุงโซลเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงและเป็นคนที่ฉลาดครับ 그분이 어렸을 때부터 자기는 항상 그 간절히 바랐던 것이 하나 있었대요. ตั้งแต่เด็กเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เขาเนี่ย
คือเหมือนวิงวอนและอยากจะได้มาตลอดครับ 내 인생에서 나를 지도해주는 올바로 지도하는 지도자가 있었으면 좋겠다. อยากจะให้มีผู้นำที่ถูกต้องเนี่ยในชีวิตของฉัน 그래서 이제 그런 사람을 만나기 위해서 책을 많이 읽었다는 거죠. เพื่อที่จะเจอคนนั้นก็เลยได้อ่านหนังสือมาเยอะมาก 그러면 거기서 이제 많은 책을 읽으면 많은 책에서 많은 사람을 만날 수 있으니까 เพราะว่าถ้าอ่านหนังสือเนี่ยจะสามารถพบปะกับคนมากมายในหนังสือ 그랬을 때 하여튼 어렸을 때부터 야 내가 누구야 แล้วตั้งแต่เด็กก็จะคิดว่าฉันคือใคร 스스로 질문을 해도 뭐 답이 없죠. ไม่ว่าจะถามกับตัวเองแบบนี้ยังไงก็ไม่มีคำตอบครับ 그래서 어느 날은 엄마한테 물어봤어요. วันหนึ่งก็เลยไปถามกับแม่ครับ 엄마 난 누구야? แม่ฉันคือใครเหรอ 넌 누구긴 누구야 내 딸이지. เธอจะเป็นใครแล้วก็เป็นลูกสาวฉันไง 밥이나 많이 먹어라. กินข้าวเยอะๆนะ 그래? 그럼 밥 많이 먹어야 되겠고. อ๋อเหรอโอเค กินข้าวเยอะๆก็ได้ 엄마가 우리 나를 사랑하는구나. อ๋อแม่รักฉัน 아빠한테 물어. ไปถามกับคุณพ่อ 아빠 난 누구야? พ่อฉันคือใครเหรอ 내가 어떻게 알아? ฉันจะรู้ได้ยังไง 나도 내가 누군지 모르는데. ฉันเองยังไม่รู้เลยว่าฉันเป็นใคร 아빠도 잘 모르나? อ้าวพ่อก็ไม่ค่อยรู้เหรอ 어느 날 선생님을 찾아갔어. วันหนึ่งไปหาครู 선생님 내가 누구예요? คุณครูฉันคือใครเหรอ 넌 누구긴 누구야? 넌 학생이지. เธอจะเป็นใครล่ะเธอก็เป็นนักเรียนไง 공부나 열심히 해. ตั้งใจเรียนเถอะ 야, 진짜 그래서 그때부터 공부를 열심히 한다는 거죠. ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็เลยตั้งใจเรียนเขาบอกครับ 그래서 진짜 계속 열심히 공부해가지고 แล้วก็ตั้งใจเรียนมาเรื่อยๆค 그래서 รับ 이제 서울대학교 들어갔고 จนได้เข้าเรียนในมหาลัยกรุงโซล 그래서 서울대학교에서도 공부를 잘해가지고 แล้วได้เรียนเก่งในมหาลัยโซลอีก 그래서 이제 교수가 됐다는 거죠. แล้วได้กลายเป็นศาสตราจารย์ 그런데도 지금 내가 교수가 됐는데도 어렸을 때 그 의문이 지금도 안 풀린다는 거죠. แต่ถึงตอนนี้จะได้กลายเป็นศาสตราจารย์แล้ว แต่ความสงสัยที่ตั้งแต่ตอนเด็กนี้ยังไม่เคลียร์สักทีครับ 나는 그럼 교수 정도 됐으면 이제는 자기가 누군지도 알 것 같은데도 자기도 모르겠다는 거죠. เขาบอกว่าถ้าเป็นถึงศาสตราจารย์แล้วคงจะได้รู้ว่าอ๋อฉันคือใคร แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ครับ 그래서 자기는 인생은 뭘 위해서 사는 거야. เขาก็เลยคิดว่าชีวิตใช้ชีวิตเพื่ออะไรกันแน่ 그래서 책을 더 많이 읽었다는데 ก็เลยอ่านหนังสือยิ่งมากขึ้นไปอีก 진짜 그 자기가 좋아하는 책 중에 하나가 แล้วมีหนังสืออันหนึ่งที่เขาชอบ 헤르만 헤세 그가 노인과 바다라는 유명한 세계적인 명작이 있습니다. จะมีหนังสือระดับโลกที่มีชื่อเสียงระดับโลกครับที่มีหัวข้อว่าคนชราและทะเลของเฮเลมันเฮเซ 노인과 바다. คน 노인과 ชรา 바다. และทะเล 이게 제목이고요. นั่นคือหัวข้อครับ 그것을 지은 사람이 이제 헤르만 헤세라는 거예요. และคนที่ได้แต่งหรือเขียนเนี่ยคือคนที่ชื่อว่าเฮเลมันเฮเซครับ 그래서 진짜 그 헤르만 헤세라는 사람은 세계 모든 사람들이 알 만큼 유명한 사람이죠. คือคนที่ชื่อว่าเฮเลมันเฮเซเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากจนคนทั้งโลกนี้รู้จักครับ 그래서 자기도 교수지만은 자기가 존경하는 사람이 이제 헤르만 헤세라는 거죠. แล้วเขาก็บอกว่าคือเขาเป็นศาสตราจารย์ก็จริงแต่คนที่เขานับถือคือคนที่ชื่อว่าเฮเลมันเฮเซครับ 왜 좋아했냐면 ชอบก็เพราะว่า 그 헤르만 헤세가 쓴 책을 읽다가 자기 마음에 와닿는 것을 지금도 항상 외우고 있는 말이 있대요. คือมีหนังสือที่เฮเลมันเฮเซเขียนแล้วก็มีสิ่งที่เขาจำได้ครับก็คือมันจำได้ฝังใจจนถึงตอนนี้มีประโยคที่จำได้ฝังใจแบบนี้ครับ 헤르만 헤세가 그렇게 말했대요. 내가 내 속에서 솟아나는 대로 내 마음대로 살았는데
ฉันเนี่ยได้ใช้ชีวิตตามที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของฉัน 근데 그 결과 왜 이리 인생이 어려운 거야? แต่ทำไมผลของชีวิตมันลำบากขนาดนี้ 뭘 위해 사는지 나도 모르겠다. ฉันเองก็ไม่รู้ว่าใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร 그렇게 헤르만 헤세가 썼는데 เฮเรมันเฮเซ่เขียนไว้อย่างนี้ครับ 그 글을 읽고 เมื่อได้อ่านคำนี้ 큰 위로를 받았대요. เขาบอกว่าเขาได้รับการปลอบใจที่ใหญ่มากครับ 왜요? เพราะอะไรครับ 저렇게 유명한 사람도 ขนาดคนที่มีชื่อเสียงขนาดนี้ 인생을 뭘 위해 사는지 모르겠고 ยังไม่รู้ว่าใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร 내 마음대로 살았는데 แล้วใช้ชีวิตมาตามใจ 왜 인생은 더 어려운 거야? แต่ก็คิดว่าทำไมชีวิตกลับลำบากขึ้นไปอีก 내 마음대로 살면 행복할 줄 알았는데 ฉันคิดว่าถ้าฉันใช้ชีวิตตามใจแล้วจะมีความสุ 내 ข 마음대로 사는 만큼 더 어렵잖아. แต่กลับลำบากขึ้นไปอีกตามที่ฉันใช้ชีวิตตามใจ 내가 뭘 위해서 또 살아야 되는 걸 나도 모르겠다. ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันต้องใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรกันแน่ 아, 이렇게 유명한 사람도 모르겠다고 하니까 คนที่มีชื่อเสียงขนาดนี้ก็ยังบอกว่าไม่รู้ครับ 자기가 위로가 됐다는 거죠. แล้วก็ได้บอกว่าได้ปลอบใจตัวเขาครับ 다 빵점 맞았는, 다 다른 사람은 다 빵점 맞았는데 나도 빵점 맞으면 위로가 되죠. เพราะเหมือนประมาณว่าคนอื่นได้0 คะแนนหมดแล้วตัวเองได้0 คะแนนด้วยมันก็จะได้ปลอบใจถูกไหมครับ 다른 사람 100점 맞았는데 나 혼자 빵점 맞아봐요. ยกตัวอย่างถ้าคนอื่นได้เต็ม100ทุกคนแต่เราได้0 คะแนนคนเดียว 얼마나 부끄러워요. จะรู้สึกน่าอายขนาดไหนครับ 그 사람들은 서로 못하는 사람을 통해서 더 위로를 받으려고 하고 ผู้คนพยายามที่จะได้รับการปลอบใจจากคนที่ไม่เก่งกว่า 저렇게 유명한 사람도 คนที่มีชื่อเสียงขนาดนี้ 인생이 왜 어려운지 잘 모르겠다. ก็บอกว่าไม่รู้ว่าทำไมชีวิตถึงลำบาก 그런 말을 써놓은 거 보면 เห็นเขียนประโยคแบบนี้ไว้ 나도 잘 모르는 거 뭐 당연하구나. อ๋อที่ฉันไม่รู้มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิ 그러면서 자기 스스로 이렇게 살아가는 거에 대해서 그렇게 합리화를 시키는 거죠. คือเหมือนก็จะคิดไปเองตามสิ่งเหล่านี้ครับ 뭐 그렇게 잘못 살아도 뭐 괜찮은 것처럼 잘못된 것이 없는 것처럼 자기 스스로 이제 위로를 하는 겁니다. คือเป็นการปลอบใจตัวเองครับว่าต่อให้ตัวเองใช้ชีวิตผิดหรือทำอะไรผิด แต่ก็ไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างนี้ครับ 자, 제가 그런 얘기를 이렇게 들으면서 เมื่อตอนที่ผมได้ยินเรื่องราวแบบนี้ 나도 만약에 예수님을 만나지 않았다면 ผมเองถ้าไม่ได้พบกับพระเยซู 저런 혼돈 속에 살 수밖에 없다. ก็คงจะได้แต่ใช้ชีวิตอยู่ในความสับสนเหล่านี้ 나도 거기 그 깊은 혼돈과 어둠 속에 내가 빠져서 거기서 어떻게 나오나. แล้วผมจะจมอยู่ในความสับสนที่ลึกนี้และจะออกมาที่ตัวเองได้อย่างไง 진짜 나는 예수님을 만났다는 것이 얼마나 감사한가. การที่ผมได้พบกับพระเยซูเป็นสิ่งที่น่าขอบคุณมากขนาดนั้น 왜요? เพราะอะไรครับ 예수님이 뭐라고 말씀하셨습니까? พระเยซูได้ตรัสว่าอะไรครับ 나는 길이요. ฉันคือทาง 나는 길이요 진리요 빛이라고 그랬어요. แล้วก็ได้บอกว่าฉันคือความสว่างและฉันคือสัจจะฉันคือความจริง 나를 따라오면 어둠에 있지 않는다고 예수님이 말씀하셨어요. และพระเยซูได้ตรัสว่าใครที่ตามเรามาจะไม่อยู่ในความมืด 예수님이 나의 인도자가 된 거죠. พระเยซูเป็นผู้นำของผมครับ 그 교수님은 자기가 항상 간절히 바랐던 것은 자기를 인도하는 인도자를 만났으면 좋겠다 했는데 못 만났다는 거죠. ที่ศาสตราจารย์คนนั้นต้องการคืออยากจะพบกับผู้นำที่ดีครับแต่เขาไม่ได้พบครับ 근데 나는 나를 인도하는 예수님을 만났고 แต่ผมได้พบกับพระเยซูที่จุงนำผม 나를 이 복음을 깨닫게 하는 이 교회를 만났고 แล้วได้พบกับคริสตจักรที่ทำให้ได้เข้าใจถึงข่าวประเสริฐ 많은 종들을 만나서 แล้วก็ได้พบกับผู้รับใช้ของพระเจ้าที่มากมาย 매일 하나님의 말씀을 듣고 แล้วได้ฟังพระคำของพระเจ้าอยู่ทุกวัน 전할 수 있다는 게 얼마나 감사한 일인가. และสามารถสอนได้เป็นสิ่งที่น่าขอบคุณมากขนาดไหนครับ 자, 오늘 우리가 읽었던 나만을 우리가 좀 더 이런 부분을 생각하면서 이 나만을 한번 오늘 말씀을 함께 나누겠습니다.
เราจะมาคิดถึงเรื่องของนามานที่เราอ่านไปในวันนี้นะครับคิดไปแล้วคุยไปนะครับ 자, 나하만은 여기 성경에 뭐라고 기록됐습니까? ในพระคัมภีร์ได้บอกว่านามานเป็นยังไงครับ 자, 1절 우리 함께 같이 읽겠습니다. เราจะลองอ่านในข้อที่หนึ่งด้วยกันนะครับ1 2 3นามานผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาประเทศซีเรียเป็นคนสำคัญมากของพระราชาเป็นคนมีเกียรติเพราะว่าพระเจ้าทรงนำชัยชนะมายังซีเรียโดยท่านนี้ท่านเป็นวีรบุรุษด้วยแต่ท่านเป็นโรคเหลือน 이 나하만은 누구라고요? นามานคนนี้คือใครนะครับ 한 나라를 구원한 장군이었어요. เป็นผู้บัญชาการที่ได้ช่วยประเทศหนึ่งไว้ครับ 만약에 나하만이 없었으면 ถ้าไม่มีนามาน 아랍 나라는 그 전쟁에서 패해가지고 ประเทศซีเรียคงจะแพ้จากสงคราม 많은 백성이 다 죽었을 텐데 แล้วพวกประชาชนมากมายคงจะตาย 나하만이 전쟁에 승리하면서 แต่เพราะนามานได้ชนะจากสงคราม 아랍 나라의 많은 백성들이 자유와 평안함을 얻었잖아요. พวกประชาชนมากมายในประเทศก็เลยได้รับอิสระและได้รับเสรีภาพครับ 나하만이 전쟁터에서 돌아올 때 ตอนที่นามานกลับมาจากสงคราม 막 백성들이 만세 만세 나하만 만세 하고 막 환호를 했을 것 같은데 พวกประชาชนก็คงจะร้องชัยโยชัยโยนามานชัยโย 감사합니다 감사합니다 ขอบคุณมากเลยขอบคุณ 당신이 아니었으면 우리는 다 죽었을 텐데 ถ้าไม่มีคุณไม่ใช่เพราะคุณพวกเราคงตายกันหมดแล้ว 당신이 우리를 살려주는 생명의 은인입니다. แต่คุณเป็นผู้มีพระคุณที่ได้ช่วยชีวิตของเรา 그때 나하만은 얼마나 뿌듯했겠습니까? ตอนนั้นนามานจะรู้สึกภูมิใจมากขนาดไหนครับ 진짜 전쟁은 두려운 전쟁이었지만 สงครามเป็นสงครามที่น่ากลัวมาก 거기에서 승리할 수 있었던 것은 내 용기였어. แต่ที่สามารถชนะจากสงครามนี้ได้เพราะความกล้าของฉัน 그러면서 진짜 자랑스러웠을 것입니다. แล้วคงจะมีความภาคภูมิใจมากครับ 자, 많은 사람들은 전쟁을 하면 승리하고 싶은 것처럼 คนมากมายเมื่อทำสงครามก็อยากจะชัยชนะครับ 자, 그것처럼 많은 사람들은 뭐 좋은 대학교 들어가고 싶고 เช่นเดียวกันครับคือคนมากมายอยากจะเข้าไปในมหาลัยที่ดี 만약에 뭐 축구 시합을 한다면 이기고 싶고 ถ้ามีการแข่งขันฟุตบอลก็อยากจะชนะ 아니면 달리기를 하면 1등하고 싶고 หรือถ้ามีการวิ่งก็อยากจะได้ที่หนึ่ง 공부도 하면 1등하고 싶고 ถ้าเรียนก็อยากจะได้ที่หนึ่งด้วย 대학교를 들어가면 제일 좋은 대학교 들어가고 싶고 ถ้าเข้ามหาลัยก็อยากจะเข้ามหาลัยที่ดีที่สุด 직장도 제일 좋은 직장 들어가고 싶고 ที่ทำงานเองก็อยากจะเข้าที่ทำงานที่ดีที่สุด 다른 사람이 할 수 없는 일을 내가 많이 다른 사람보다 잘했을 때 เมื่อตอนที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่นในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ 얼마나 자랑스럽습니까? ตอนนั้นจะรู้สึกภูมิใจมากขนาดไหนครับ 근데 여기 성경은 뭐라고 했느냐면 แต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ 나아만은 큰 용사였지만 นามานเป็นวีรบุรุษ 문둥병자였다. แต่เป็นโรคเหลือนครับ 왜 성경은 이걸 이렇게 기록됐을까? ทำไมพระคัมภีร์ถึงบันทึกไว้อย่างนี้ล่ะครับ 자, 조금 전에 제가 설명한 것처럼 เหมือนกับที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ 그 교수님처럼 진짜 어렸을 때 내가 누구야? เหมือนกับศาสตราจารย์ท่านนั้นครับตั้งแต่เด็ก 엄마한테 물어보니까 ฉันคือใคร 넌 내 딸이야. แล้วไปถามแม่แม่ก็บอกว่าเธอคือลูกสาวฉัน 너 밥 많이 먹고 밥 많이 먹어라. กินข้าวเยอะๆนะ 엄마가 날 사랑하는. อ๋อแม่รักฉัน 선생님한테 물어봤어. ไปถามคุณครู 내가 누굽니까? ฉันคือใคร 너 학생이지. เธอเป็นนักเรียน 학생은 뭐야? 공부해야지. นักเรียนก็ต้องเรียนหนังสือ 아, 공부해야 되는구나. อ๋อต้องเรียนหนังสือนี่เอง 그래서 진짜 그 촌에서 서울대학교 들어가는 것은 진짜 하늘의 별 따기처럼 어려운 건데 การที่อยู่ที่ชนบทแล้ว
เข้าไปในมหาวิทยาลัยกรุงโซลได้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ยากมากครับเหมือนสอยดาวบนฟ้าครับ 그렇게 해서 자기는 서울대학교 들어갔을 때 แต่ตอนที่ตัวเองได้เข้าไปในมหาวิทยาลัยกรุงโซลแบบนั้น 자랑스러웠어요. รู้สึกภาคภูมิใจครับ 모든 주위 사람들이 야, 넌 행복하겠다. คนรอบข้างทุกคนก็มาบอกว่าเธอคงจะมีความสุขน่าดู 마치 시골에서 공부 열심히 하고 서울대학교 들어가면 เหมือนกับเมื่อตอนที่อยู่ที่ชนบทแล้วก็ตั้งใจเรียนและเข้าไปในมหาวิทยาลัยกรุงโซล 나하만처럼 전쟁에 승리한 것처럼 เหมือนกับนามานที่ได้ชนะสงคราม 승리하고 돌아왔을 때 막 많은 사람들이 나만 차요 막 얼마 그렇게 환호를 했습니까? เมื่อชนะและกลับมามีผู้คนมากมายขนาดไหนครับที่ร้องครับนามานชัยโยชัยโย 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 내가 원하는 대학교에 들어갔을 때 เมื่อตอนที่ผมได้เข้าไปในมหาลัยที่ผมต้องการ 너는 이제 출세했다. 너는 이제 행복하겠다. เธอเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะเธอคงจะมีความสุข 그 소리를 들으면 들을수록 ยิ่งได้ยินคำนี้ 내가 나를 믿는 마음이 커져가는 거라. จิตใจที่ผมเชื่อในตัวเองมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้น 그래 나는 다른 사람보다 공부를 잘해. ใช่ฉันเรียนเก่งกว่าคนอื่น 나를 믿는 마음이 커져갔는데 มีจิตใจที่เชื่อในตัวเองใหญ่ขึ้นครับ 그게 뭐예요? นั่นคืออะไรครับ 그게 문둥병자인데 นั่นคือโรคเหลือนครับ 근데 문둥병자인 걸 정확히 모르고 แต่ก็ไม่รู้อย่างชัดเจนว่าเป็นโรคเหลือน 문둥병자이라 인정하고 싶지 않고 และไม่อยากจะยอมรับด้วยว่าเป็นโรคเหลือน 자기가 장군이라는 것을 더 내세우고 싶은 거죠. อยากจะตั้งว่าเป็นผู้บัญชาการมากกว่าครับ 문둥병자라는 것은 얘기하기 싫고 ไม่อยากจะพูดว่าเป็นโรคเหลือน 자기가 장군이라고 말하고 하는 거죠. แต่ก็พูดว่าตัวเองเป็นผู้บัญชาการครับ 자 오늘 여기서 먼저 얘기하고 싶은 거 뭐냐면 ในวันนี้จากตรงนี้สิ่งที่อยากจะพูดก็คือ 자 지금 나하만이 어느 나라에 갔습니까? ตอนนี้นามานไปประเทศไหนครับ 자기 나라에서는 문둥병을 못 고치니까 คือในประเทศของตัวเองรักษาโรคเหลือนไม่ได้ครับ 이스라엘 나라 자기 나라가 아닌 다른 나라에 갔다는 겁니다. ก็เลยไปที่อิสราเอลครับที่ไม่ใช่ประเทศของตัวเองครับ 근데 갈 때 และตอนไป 누구를 만나러 갔습니까? ไปเจอไปหาใครครับ 아, 내가 장군이니까 이스라엘 가면 이스라엘 왕을 만나야지. เพราะว่าฉันเป็นผู้บัญชาการ เพราะฉะนั้นฉันไปที่อิสราเอลก็ต้องไปหากษัตริย์ดีกว่า 이스라엘 왕한테 가서 자기 문둥병을 고쳐달라고 하니까 พอไปหากษัตริย์แล้วไปให้กษัตริย์รักษาโรคเหลือนของเขา 왕이 너무 화가 나가지고 กษัตริย์ก็โมโหมากครับ 왕이 옷을 찢어버렸어요. แล้วกษัตริย์ก็ฉีกเสื้อของกษัตริย์ครับ 나는 왕이지만 문둥병을 고칠 수 없는데 ถึงฉันจะเป็นกษัตริย์แต่ก็รักษาโรคเหลือนไม่ได้ 나한테 왜 오는 거야? ทำไมต้องมาหาฉัน 나한테 오는 게 아니고 ไม่ใช่ต้องมาหาฉัน 엘리사한테 가야 돼. แต่ต้องไปหาอิริชามากกว่า 왕이 이제 엘리사한테 가라고 한 거죠. แล้วกษัตริย์ก็ได้บอกให้ไปหาอิริชา 나하만 장군은 엘리사한테 갈 때 어떤 생각을 하고 갔어요? เมื่อตอนที่ผู้บัญชาการนามานไปหาเอลิชาจะคิดยังไงแล้วไป 내가 장군이니까 เพราะฉันเป็นผู้บัญชาการ 엘리사가 막 나를 영접해 주겠지. เอลิชาคงจะต้อนรับฉัน 그리고 막 손을 들어가지고 나를 위해서 기도해 주겠지. แล้วคงจะยกมือขึ้นและอธิษฐานเพื่อฉัน 이런 생각을 가지고 갔는데 ได้มีความคิดแบบนี้แล้วไปครับ 엘리사는 나오지도 않아요. แต่เอลิชาไม่ออกมาด้วยซ้ำครับ 엘리사 종이 나와가지고 คนใช้ของเอลิชาออกมา 아 우리 엘리사 선생님이 말하는데요. อ๋ออาจารย์เอลิชาบอกว่า 저 요단강에 가서 7번 씻으래요. ให้ไปล้างตัวที่แม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง 뭐? ฮะ 내가 누군데? ฉันคือใครรู้ไหม 내가 장군인데 나를 영접도 안 하고 ฉันเป็นผู้บัญชาการแต่ก็ไม่ต้อนรับฉันเลยเหรอ 나한테 기도도 안 해주고 และไม่อธิษฐานเพื่อฉันด้วย 뭐 요단강에 가서 7번 씻어? และอะไรนะไปล้างตัวที่แม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งเหรอ 우리나라는 요단강보다 더 깨끗한 강이 많은 내가 거기서 씻지 내가 왜 여기 와서 씻어? ประเทศของฉันมีแม่น้ำที่สะอาดกว่าแม่น้ำจอร์แดนต้องเยอะทำไมต้อง
ไปล้างตัวที่แม่น้ำนั้น 자, 여기 오늘 우리가 뭘 생각하고 싶냐면 สิ่งที่เราจะต้องคิดในวันนี้ก็คือ 지금 나하만이 왜 이렇게 화가 났어? ตอนนี้ทำไมนามานถึงโมโหขนาดนี้ครับ 자, 여기서 중요한 거예요. ในนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ 왜 이렇게 지금 나하만이 화가 났나? ทำไมตอนนี้นามานถึงโมโหขนาดนี้ครับ 자, 여러분이 이런 걸 잘 생각해 보십시오. ทุกท่านต้องคิดถึงสิ่งเหล่านี้ให้ดีนะครับ 나하만이 지금 왜 화가 났어요? ตอนนี้นามานโมโหเพราะอะไรครับ 지금 나하만은 엘리사 앞에 문둥병자로 섰습니까? 장군으로 섰습니까? ตอนนี้นามานมายืนอยู่ต่อหน้าเอลิชาด้วยสภาพของคนโรคเลือดหรือของผู้บัญชาการครับ 장군으로 서 있는 거예요. ยืนเป็นผู้บัญชาการครับ 그리고 지금 장군은 어디 나라에서 장군이에요? แล้วเป็นผู้บัญชาการในประเทศไหนครับ 자기 아랍 나라에서 장군이지. เป็นผู้บัญชาการในประเทศของตัวเองที่ประเทศซีเรียครับ 여기는 어디 이스라엘 나라잖아요. แต่ที่นี่คือประเทศอิสราเอลครับ 아, 내가 이 얘기하니까 생각나는 게 있네. พอผมพูดเรื่องนี้มีสิ่งหนึ่งที่ผมนึกขึ้นมาได้ครับ 28년 전이네. 29년 전에 เมื่อ 29 ปีก่อนครับ 제가 태국에 와서 수쿰비 71에 클롱떠한 컨도미니엄이라는 곳에 살았어요. ผมได้อาศัยที่สุขุมวิท 71 ที่คลองตันคอนโดมิเนียมครับ 2층에서 살았는데 อาศัยอยู่ที่ชั้น 2 ครับ 1층에는 어느 술집도 하고 어느 가게였어요. แล้วชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นร้านครับร้านก็คือทำร้านเหล้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเปิดร้านเหล้าด้วย 근데 우리 2층에 하수구가 그 집으로 내려가는 건데 แล้วคือท่อน้ำในห้องผมก็จะลงไปที่ข้างล่างชั้นล่างครับ 자기가 공사하다가 แล้วเขาทำการก่อสร้าง 자기 집을 이렇게 다시 보수 수리하다가 คือเขาก็ซ่อมแซมบ้านคือห้องของเขานะครับ 우리 하수구를 깨트려 먹었는 거라. จนทำท่อของห้องเราแตกครับ 그래서 내가 그냥 자기가 공사하다가 자기 수리하다가 우리 거 고장 내 먹었으니 고쳐주겠지. ผมก็เลยคิดว่าเขาก่อสร้างเขาซ่อมแซมแล้วทำของเราแต่เพราะฉะนั้นเขาคงจะทำก็คือซ่อมให้เราแหละ 일주일을 기다렸어요. รอไป1 อาทิตย์ 2주일을 기다렸어요. 2 อาทิตย์ 한 달을 기다렸어요. ไป1 เดือนครับ 안 고치는 거라. เขาไม่ซ่อมครับ 그래서 내가 어느 날 아니 그거 좀 고쳐 거기 당신이 일을 하다가 고장 냈으니까 고쳐주죠. ผมก็เลยไปบอกเขาว่าคุณได้ทำซ่อมแซมแล้วทำแตกคุณช่วยซ่อมให้หน่อย 나를 이렇게 쳐다봐요. ก็มองผมครับ 자기가 고쳐주고 시간이 있을 때 고쳐줄 테니 가만히 있으라 이거죠. คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวถ้าฉันมีเวลาเดี๋ยวฉันซ่อมให้เองเธออยู่นิ่งๆประมาณนี้ครับ 또 한 달이 지났어요. ก็รอไปอีก1 เดือนครับ 왜 안 고쳐주냐고 내가 뭐라고 했어요. ผมก็เลยไปพูดกับเขาว่าทำไมยังไม่ซ่อมอีก 그분이 뭐라고 나한테 뭐라고 한 줄 알아요? เขาพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหมครับ 여기가 어디 나라인 줄 알아? 그러는 거예요. เขาพูดว่ารู้ไหมประเทศนี้ประเทศอะไร 아, 이게 무슨 말이에요? คือหมายความว่าอะไรครับ 네가 한국 사람인데 나한테 이래라 저래라 그래? เธอเป็นคนเกาหลีแล้วมาบอกให้ฉันทำอย่างง้นอย่างนี้เหรอ 한국에서 할 짓이지 네가 여기까지 와서 그래? 이 말이에요. นี่เป็นสิ่งที่ทำที่ประเทศเกาหลีมาทำอะไรแบบนั้นที่นี่ล่ะประมาณนี้ครับ 야, 이게 외국에서 살다 보면 이게 서러운 거예요. คือถ้าใช้ชีวิตที่ต่างประเทศจะมีเรื่องพวกนี้ที่จะรู้สึกเสียใจครับน้อยใจครับ 내가 여기는 한국이 아니구나.
อ๋อที่นี่ไม่ใช่ประเทศเกาหลีนี่เอง 내가 좀 이렇게 짜증스러워도 못해요. คือต่อให้ผมรู้สึกหงุดหงิดทำอะไรไม่ได้ครับ 함부로 화도 못 내요. จะโมโหตามใจชอบผมก็ไม่ได้ครับ 왜? เพราะอะไรครับ 여기는 태국이니까. เพราะที่นี่เป็นประเทศไทยครับ 사실 여기 매일 아침에 나갈 때마다 จริงๆ อย่างทุกเช้าเลยนะครับที่ออกไปข้างนอก 길을 이렇게 길을 막아놔가지고 เขาก็จะเอาอะไรมาขวางทางอะไรอย่างเงี้ยครับ 짜증 날 때가 있어요. จะมีตอนที่หงุดหงิดครับ 막 못이 너무 막 이렇게 많이 나와가지고 형제자매들 타이어 빵꾸 나는 게 한 10번도 넘은 것 같아요. แล้วจะมีพวกตะปูหรือพวกนี้ออกมากลางถนนแล้วก็ทำให้รถของบาร์ซิเตอร์เนี่ยคือยางแตกไปมากกว่า10 ครั้งแล้วครับ 미안한 얘긴데 ผมขอโทษนะครับ 내가 한국이었다면 ถ้าเป็นที่ประเทศเกาหลีนะครับ 여기 사람하고 몇 번 싸웠을 것 같아. ผมคงจะไปสู้กับเขาเนี่ยหลายครั้งเลยครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 근데 내가 여기서 화를 못 내요. แต่ผมอยู่ที่นี่ผมโมโหไม่ได้ครับ 여기가 어딘 줄 알아? ที่นี่คือที่ไหนรู้ไหม 이렇게 막 고함치를 할 것 같아요. กลัวว่าเขาจะมาตะโกนแบบนี้ครับ 내가 아무리 화나도 คือไม่ว่าผมจะโมโหขนาดไหน 여기가 태국이기 때문에 เพราะว่าที่นี่คือประเทศไทยครับ 내가 화나고 싶어도 못 낼 때가 있어요. จะมีตอนที่ถึงแม้ว่าผมจะโมโหแต่โมโหไม่ได้ครับ 근데 지금 이 나아만은 แต่ว่าในนี้นามาน 이스라엘라 와가지고 มาที่ประเทศอิสราเอล 아람 나라 사람처럼 행동하는 거라. แล้วก็ทำตัวเหมือนคนในประเทศซีเรียครับ 내가 장군인데 ฉันเป็นผู้บัญชา 너 การ 빨리 아니 너 엘리사 빨리 나한테 와서 기도 안 해? นี่เธอเอลิชารีบมาหาฉันแล้วรีบมาอธิษฐานเดี๋ยวนี้ 자기 원하는 대로 빨리 해주기를 바라는 거라. ต้องการให้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเร็วๆครับ 자 지금 나아만이 자기가 어디에 있는지를 잘 모르는 거예요 지금. คือตอนนี้นามานไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนครั 아니 บ 그런 콘소리는 어디서 치야 돼요? คือการตะโกนแบบนี้ต้องไปตะโกนที่ไหนครับ 아람 나라에 치야 되는데. ที่ประเทศซีเรียครับ 아니 이스라엘 나라 와가지고 แต่มาที่อิสราเอล 아니 큰 소리 치고 있는 거예요. แล้วมาตะโกนเสียงดัง 난 공부 잘해. ฉันเรียนเก่ง 난 똑똑해. ฉันฉลาด 내가 이렇게 열심히 일했어. ฉันตั้งใจทำงานแบบนี้ 세상에서 큰 소리 칠 수 있는 일이지. เป็นสิ่งที่เราสามารถตะโกนได้บนโลกครับ 하나님 앞에서 แต่ต่อหน้าพระเจ้า 큰 소리 칠 일입니까? เป็นเรื่องที่ตะโกนได้เหรอครับ 여기 아이 선생님이 ในนี้ก็จะมีครูอายครับ 아 내가 새벽 3시 4시에 막 애들 이렇게 랍 해가지고 데려왔는데 ก็ได้พูดว่าเนี่ยฉันเนี่ยไปรับนักเรียนมาตี 3ตี 4ก็ไปรับ 그거 한 것 가지고 แล้วเอาสิ่งที่ตัวเองได้ทำนี้ 난 선생이야. ฉันเป็นครู 그걸로 자기를 높이는 놔가지고 ตั้งตัวเองขึ้นแบบนี้ครับ 자기 대접 안 해준다고 แล้วพอไม่ต้อนรับเขาดี 화가 난 거예요. ๆก็โมโหครับ 자 지금 제가 무슨 얘기 하려고 하냐면 สิ่งที่ผมกำลังอยากจะพูดก็คือ 세상적인 관념에서는 그게 가능한 말인데 ถ้าเป็นแนวคิดทางโลกสิ่งเหล่านั้นมันเป็นไปได้ครับ 그게 자랑할 만이 한 거고 เป็นสิ่งที่น่าอวดครับ 뭐 그거 진짜 잘한 거죠. เป็นสิ่งที่ทำได้ดีครับ 근데 하나님의 세계 안에서도 แต่ว่าในโลกของพระเจ้า 그게 통하는 겁니까? มันได้ผลหรอครับ 많은 사람들이 왜 신앙생활이 어렵게 하고 있습니까? ทำไมคนมากมายถึงใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณอย่างยากลำบากรู้ไหมครับ 세상적인 관념을 가지고 그대로 가지고 교회 와서 생활하려고 하니까 มีแนวคิดแบบทางโลกนี้แล้วจะมาใช้ชีวิตอยู่ในโบสถ์แบบนั้นเหมือนเดิมค 그 รับ 관념이 전혀 안 깨트려지니까 แนวคิดนั้นยังไม่ถูกทำลายครับ 말씀이 안 믿어지는 거예요. ก็เลยไม่เชื่อพระคำครับ 지금 왜 나하만도 혼돈하고 있습니까? ตอนนี้นามานเองทำไมถึงสับสนครับ 그렇게 화내는 것은 ที่โมโหแบบนี้ 아람 나라 니네 나라 가서 화내지. ก็ไปโมโหที่ประเทศเธอสิที่ซี 아니 เรีย 여기가 어딘데? ที่นี่คือที่ไหน 여기는 이스라엘 나라야. ที่นี่คือประเทศอิสราเอล 근데 네가 왜 화나는 거야? แต่ทำไมเธอถึงโมโห 자, 우리는 어떤 생각에 길들여져 있습니까? เราถูกเลี้ยงมาด้วยความคิดแบบไหนครับ
내가 부지런해야 돼. ฉันต้องขยัน 내가 공부 열심히 해야 돼. ฉันต้องตั้งใจเรียน 좋은 직장을 얻어야 돼. ต้องได้ที่ทำงาน 그래가지고 ที่ดี 성공을 하면 แล้วประสบความสำเร็จ 자기가 왕이 된 것처럼 세상을 살기 때문에 จะใช้ชีวิตเหมือนตัวเองได้กลายเป็นกษัตริย์บนโลกครับ 그 마음 그대로 가지고 ก็จะเอาจิตใจนั้น 말씀 앞에 있는데 มาอยู่ต่อหน้าพระค 말씀이 들어갑니까? ำพระคำจะเข้าไปหรอครับ 지금 나아만은 아람 나라에서 가지고 있는 그 관념 그대로를 가지고 이스라엘을 오니까 ตอนนี้นามานมีแนวคิดอยู่ในประเทศซีเรียมาที่อิสราเอล 쉽게 얘기하면 ใช่พูดง่ายๆนะครับ 나아만 아니 아람 나라에서 가지고 있는 그 관념 그 생각 기준 이게 안 깨트려지면 ถ้าแนวคิดหรือมาตรฐานที่ในประเทศซีเรียไม่ถูกทำลายลง 문득병을 나을 수도 없어요. ไม่สามารถหายจากโรคเรื้อนได้ครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 여러분이 잘못된 그 관념이 너무 많은데 จะมีแนวคิดของทุกท่านที่ผิดอยู่เยอะมากครับ 그게 안 깨트려지면 ถ้ามันไม่ถูกทำลาย 여러분이 변화를 받을 수가 없는 것입니다. ทุกท่านจะไม่สามารถได้รับการเปลี่ยนแปลงได้ครับ 어떤 사람들이 변화를 받겠습니까? คนแบบไหนที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงครับ 자기가 가지고 지금까지 가지고 있었던 관념 하나하나 다 깨트려져야 돼요. แนวคิดที่ตัวเองมีอยู่แต่ละอย่างต้องถูกทำลายทั้งหมดครับ 근데 그게 하나하나 깨트려지는데 แล้วมันต้องทำลายทีละอย่างครับ 하는 싸움이 있는 거예요. จะมีการต่อสู้มากมายในนั้นครับ 대부분의 사람들이 그게 안 깨트려지고 안 버려지기 때문에 แต่คนส่วนใหญ่สิ่งนั้นยังไม่แตกและยังไม่ทำลาย 자 그래서 성경에 이런 말이 있어요. ในพระคัมภีร์ก็เลยจะมีคำอย่างนี้ครับ 자 누가복음 뭐 4장에서 ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่4นะครับ 27절을 한번 읽겠습니다. ในข้อที่27นะครับ และมีคนโรคเรื้อนหลายคนในพวกอิสราเอลในคราวเอลิชา ผู้เผยวจนะ แต่ไม่มีผู้ใดได้รับการรักษาให้หายโรคนั้นเลย เว้นแต่นามานชาวซีเรีย 많은 문둥병자 있었지만 มีคนโรคเรื้อนมากมายครับ 아무도 문둥병 못 나왔다는 거죠. แต่ไม่มีใครที่ได้หายจากโรคเรื้อนเลยครับ 근데 나만 한 사람만 나왔다는 거죠. แต่มีแค่นามานคนเดียวที่หายครับ 나만이 언제 그 문둥병이 나올 수 있었습니까? เมื่อไหร่ครับที่โรคเรื้อนได้หายจากนามานครับ 만약에 나만도 ถ้าสมมติว่านามานเอง 자기가 장군의 옷을 그대로 입은 상태에 있었다면 อยู่ในสภาพที่สวมชุดของผู้บัญชาการอยู่เหมือนเดิม 문둥병 못 나와요. ไม่สามารถหายจากโรคเรื้อนได้ครับ 자기가 가지고 있는 관념 แนวคิดที่ตัวเองมีอยู่ 그거 그대로 가지고 있었으면 ถ้ายังมีอยู่เหมือนเดิม 못 나와요. ไม่หายครับ 계속 자기 거 옳은 거 주장하고 ถ้ายืนยันความถูกต้องของตัวเองอยู่เหมือนเดิม 화만 내면 และโมโหอย่างเดียว 문둥병 못 나와요. ไม่หายจากโรคเรื้อนครับ 지금 여기 나만의 신하들이 뭐라고 말했습니까? ตอนนี้คือพวกข้าราชการของนามานพูดว่าอะไรครับ 13절에 보면 ถ้าดูในข้อที่ 자, 열왕기하 5장 13절 ใน2พงศ์กษัตริย์บทที่5ข้อที่13นะครับแต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้และเรียนท่านว่า คุณพ่อของข้าพเจ้าถ้าท่านผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านกระทำสิ่งใหญ่โตประการหนึ่งท่านจะไม่กระทำหรือ ถ้าเช่นนั้นเมื่อท่านผู้เผยพระวจนะจะกล่าวแก่ท่านว่าจงไปล้างและสะอาดเถิดควรท่านจะทำยิ่งขึ้นเท่าใด 아니 지금 문둥병 나을 수 있는 방법을 가르쳤는데 왜 이렇게 화냅니까? ตอนนี้กำลังสอนวิธีที่จะหายจากโรคเรื้อนแต่ทำไมโมโหขนาดนี้ล่ะ 아니 시키는 대로 하면 되잖아요. ก็ทำตามที่เขาสั่งก็จบ 아니 요단강 7번 가서 씻으면 나았는데 ไปล้างตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งก็จะหาย 왜 안 씻습니까? ทำไมถึงไม่ไปล้างล่ะ 근데 왜 나만은 내려가지 못했습니까? ทำไมนามานถึงไม่สามารถลงไปล้างได้ครับ 뭐라고 나만이 말했어요? นามานพูดว่าอะไรครับ 12절에서 ในข้อที่ 우리나라에는 요단강보다 깨끗한 강이 많아. 12ในประเทศของเรามีแม่น้ำที่สะอาดกว่าแม่น้ำจอร์แดน 이게 무슨 말이에요?
หมายความว่าอะไรครับ 자기 방법대로 나을 수 있는 길이 너무 많은 거예요. มีวิธีมีหนทางที่จะรักษาด้วยตัวเองเยอะมากครับ 자기 옳은 관념이 나름대로 옳은 관념이 수단과 방법이 많은 거예요. มีแนวคิดมีหนทางของตัวเองตามของตัวเองเนี่ยที่ถูกต้องเยอะมาก 근데 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญก็คื 거기 อ 가서 씻으면 나을 것 같은데 ดูเหมือนว่าไปล้างที่นั่นแล้วจะหาย 근데 나을 것 같지만 못 나아요. มันดูเหมือนจะหายแต่ไม่หายครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 내 인간 내 옳은 방법 วิธีที่ถูกต้องของเรา 그것이 나를 행복하게 해줄 것 같은데 ดูเหมือนสิ่งนั้นจะทำให้ฉันมีความสุ 그게 ข 행복해 줄 수 없어요. แต่ไม่สามารถทำให้ฉันมีความสุข 근데 이런 어떤 생각 แต่ความคิดพวกเราสิ่งเหล่านี้ 이게 깨트려지지 않으면 ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกทำลาย 문득병 못 나아요. ก็จะไม่สามารถหายจากโรคเรื้อนครับ 자기 어떤 옳은 방법 พวกวิธีที่ถูกต้องของตัวเอง 이거 버려지지 않으면 ถ้าไม่ทิ้งสิ่งเหล่านี้ 문득병 못 나아요. ก็จะไม่หายจากโรคเรื้อนครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 우리는 내 인간의 수단 방법이 너무나 많은 거예요. เรามีวิธีหนทางของมนุษย์ของเราเยอะมากครับ 그거를 버리려고 하지 않는 거예요. และไม่คิดที่จะทิ้งมันครับ 자존심, ศักดิ์ศรี 내가 나를 지키고 싶은 마음, จิตใจที่อยากจะปกป้องตัวเอง 그걸 버리고 싶진 않은 거예요. ไม่อยากจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ครับ 내가 입었던 옷 เสื้อที่ฉันเคยสวม 벗고 싶지도 않은 거예요. ไม่อยากถอดครับ 지금 나아만은 엘리사 앞에 장군의 옷을 입고 왔는 거예요. ตอนนี้นามานสวมชุดผู้บัญชาการมาหาเอลีชาครับ 만약에 요단강에 씻으려면 ถ้าสมมติว่าจะไปล้างตัวที่แม่น้ำจอร์แดน 옷을 벗어야 되는데 ต้องถอดเสื้อ 옷을 벗으면 แต่ถ้าถอดเสื้อ 신하들이 문둥병자인 걸 알면 แล้วถ้าพวกข้าราชการรู้ว่าเป็นโรคเรื้อน 손가락질하고 무시할까 봐 ก็กลัวว่าจะมาชี้ว่าด่า 옷 벗기 싫으니까 ไม่อยากจะถอดเสื้อครับ 내가 창피해 옷을 어떻게 벗어 โอ้ยฉันอายฉันจะถอดเสื้อได้ยังไง 이렇게 말하는 게 아니고 ไม่ได้พูดอย่างนี้ครับ 뭐라고 말하면 แต่พูดว่าอะไรครับ 우리나라 가면 더 깨끗한 강 많아 ถ้าไปประเทศเรามีแม่น้ำที่สะอาดกว่านี้เยอะเลย 계속 자기 거 고집하는 거예요. แล้วยืนยันดื้อด้านของตัวเองเรื่อยๆครับ 내가 아이 선생님한테 ผมบอกกับครูอายว่า 아니 3개월 동안 학생들한테 ABC만 왜 가르쳐? ทำไมถึงสอนแต่ ABC กับนักเรียนเป็นเวลาตลอดทั้ง3 เดือน 제가 물어봤어요. ผมถามไปครับ 그럼 뭐라고 대답하는 줄 알아요? เขาตอบว่าอะไรรู้ไหมครับ 아 3개월 동안 가르쳐도 아직도 애들이 몰라요. สอนไป3 เดือนแต่เด็กก็ยังไม่รู้ 그 말은 무슨 말이에요? หมายความว่าอะไรครับ 뭐 계속 가르치는데 뭐가 잘못됐습니까? สอนต่อไปเรื่อยๆแล้วมันผิดตรงไหน 그걸 계속 주장하지. แล้วยืนยันสิ่งนี้เรื่อยๆครับ 내가 사실 애들을 어떻게 가르치는지를 몰라가지고 อ๋อความจริงฉันไม่รู้ว่าฉันจะสอนกับเด็กยังไง 그냥 ABC만 가르쳐가지고 시간을 때우고 있구나. แล้วตอนนี้ฉันแค่สอนแค่ A B C แล้วกำลังทำให้เสียเวลาอยู่นี่เอง 나는 진짜 선생이 아니구나. อ๋อฉันนี่มันไม่ใช่คุณครู 인정하기 싫은 거예요. ไม่อยากจะยอมรับครับ 옷 벗기 싫은 거예요. ไม่อยากจะถอดเสื้อครับ 왜 내 옷을 벗깁니까? ทำไมมาถอดเสื้อฉัน 불만이라. มีความไม่พอใจครับ 노이자인 거라. มีความน้อยใจครับ 아직도 문둥병자인 것을 인정하기 싫은 거예요. ยังไม่อยากจะยอมรับว่าเป็นคนโรคเรื้อน 자, 오늘 내가 얘기하고 싶은 거 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก็คือ 뭐가 진짜 악이냐? อะไรคือสิ่งที่ชั่วร้ายจริงๆครับ 도둑질한 게 악입니까? ที่ขโมยคือความชั่วร้าย 간음한 เหรอ 게 ครับ 악한 겁니까? ที่ลงปืนนี้คือชั่วร้ายเหรอครับ 자, 오늘 여기 성경에서는 이렇게 기록됐습니다. ในวันนี้ในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้อย่างนี้ครับ 호세아 7장을 읽겠습니다. จะอ่านในพระคัมภีร์โฮเชยาบทที่7ครับ 1절 읽겠습니다. ในข้อที่1นะครับเมื่อเราจะรักษาอิสราเอลให้หายความเสื่อมทรามของเอฟราอิมก็เผยออกทั้งการกระทำที่ชั่วร้ายของสมาเรียก็แดงขึ้นเพราะว่าเขาทุจริตขโมยก็หักเข้ามาข้างในและพวกปล้นก็ปล้นอยู่ข้างนอก
자, 이게 무슨 말이냐면 นี่คือหมายความว่าอะไรครับ 여러분 이 말씀을 잘 들으고 이해해야 됩니다. ทุกท่านต้องฟังให้ดีและเข้าใจต้องเข้าใจนะครับ 내가 이스라엘을 치료하려 할 때 에브라임의 죄와 사마리아 악을 드러나는도다. เมื่อเราจะรักษาอิสราเอลให้หายความเสื่อมทรามของเอฟราอิมเผยออกทั้งกระทำความที่ชั่วร้ายของสมาเรียก็แดงขึ้น 자, 하나님이 왜 나아만에게 문둥병을 줬어요? ทำไมพระเจ้าถึงได้ให้โรคเลื้อนกับนามานครับ 나아만을 하나님이 치료하려고. เพื่อที่จะรักษานามาน 근데 나아만은 문둥병자로 왔습니까? แต่นามานมาเป็นคนโรคเลื้อนหรือเปล่าครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 장군으로 왔어요. มาเป็นผู้บัญชาการ 근데 자기 문둥병인 것을 들춰내기 싫은 거라. แต่ไม่อยากจะเปิดเผยโรคเลื้อนของตัวเองครับ 여기 자 3절에서 ในนี้ในข้อที่3ครับ 저희가 그 악으로 왕을 그 거짓말로 방백들을 기쁘게 하는도다. เขากระทำให้กษัตริย์ชื่นชมยินดีด้วยความชั่วร้ายของเขา และกระทำให้เจ้านายพอใจด้วยการมุสาของเขา 나아만은 นามาน 백성들이 뭐라고 그랬습니까? พวกประชาชนพูดว่าอะไรครับ 당신이 우리나라를 살렸습니다. คุณได้ช่วยประเทศของเราไว้ 그 말을 믿는 거예요. เชื่อคำนี้ครับ 당신은 부지런합니다. คุณเป็นคนขยัน 당신은 똑똑합니다. คุณเป็นคนฉลาด 우리는 그걸 믿고 싶은 거예요. เราอยากจะเชื่อในสิ่งเหล่านี้ครับ 그게 거짓말인데. นี่คือคำมุสาครับ 근데 거짓말이라고 우리는 믿고 싶지 않은 거예요. แต่เราไม่อยากจะเชื่อว่ามันคือคำโกหก 아람 나라에서는 그게 거짓말이 아니에요. คือในประเทศซีเรียสิ่งนั้นไม่ใช่โกหกครับ 이스라엘 나라에서는 그게 거짓말이에요. แต่ว่าในประเทศอิสราเอลนั่นคือโกหกครับ 세상 사람들에게는 กับคนทางโลกนี้ 불우이웃을 돕고 ช่วยเหลือเพื่อนบ้าน 뭐 공부 잘하고 หรือเรียนเก่ง 이게 무슨 악입니까? สิ่งนี้มันชั่วตรงไหนครับ 이게 선이에요. นี่คือความดีครับ 내가 공부 잘한 걸로 기뻐하고 เราดีใจด้วยการที่เราเรียนเก่ง 그게 뭐가 잘못됐습니까? แล้วมันผิดตรงไหนครับ 근데 지금 이 3절은 แต่ว่าในนี้ในข้อที่ 넌 공부 잘하잖아. 3เธอเรียนเก่งนี่ 넌 부지런하잖아. เธอขยันนี่ 그 말로 나를 기쁘게 하는 거라. ใช้คำพูดเหล่านี้ทำให้ตัวเอง 그 ดี 말로 ใจ 나를 높이는 และ 거라. ตั้งตัวเองขึ้นด้วยคำเหล่านี้ 그렇게 내가 나를 높이는 왕의 옷을 입고 เราได้สวมชุดของกษัตริย์ที่จะตั้งตัวเองขึ้นแบบนี้ 세상을 살고 싶지. และอยากจะใช้ชีวิตบนโลกนี้ครับ 내가 문둥병자입니다. ฉันเป็นคนโลกเลือน 다른 사람을 다 더럽힙니다. ฉันทำให้คนอื่นสกปรกไปหมด 이 우리 링컨 학교를 다 지금 더럽히고 있습니다. กำลังทำให้โรงเรียนลิงคอล์นสกปรกไปทั้งหมด 그런 사람으로 인정하기 싫은 거예요. ไม่อยากจะถูกยอมรับว่าเป็นคนแบบนั้นครับ 아이 선생님이 링컨 학교 만약에 이 소문이 여기 링컨 학교는 3개월 동안 영어 ABC만 가르치더라. ถ้าสมมติว่ามีข่าวแพร่ไปครับที่โรงเรียนลิงคอล์นเหรอสอนแต่ ABC เป็นเวลา3 เดือน 이게 소문 나봐요. ข่าวนี้กระจายไป 누가 링컨 학교 오려고 แล้ว 하겠어요? ใครจะเข้ามาเรียนล่ะครับ 아니 지금 아이 선생님이 우리 링컨 학교를 이름을 지금 더럽히고 있는데 ตอนนี้ครูอายกำลังทำให้โรงเรียนลิงคอล์นเนี่ยเสียชื่ออยู่ครับ 자기는 그런 사람 인정하기 싫고 แต่ตัวเองไม่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้น 나는 새벽 3시에 애들 받으러 퓨저박에 갔다 왔다. ฉันไปที่ฟิวเจอร์ไปรับนักเรียนมาตอนตี 아니 그것만 강조하는 거예요. เน้นแต่เรื่องนี้ครับ 왜 계속 ABC만 가르치냐고 내가 말해도 ต่อให้ผมถามเรื่อยๆครับทำไมถึงสอนแต่ A B C เรื่อย 진짜 내가 잘못했습니다. 이 말을 안 해요. ๆเขาไม่พูดครับฉันผิดไปแล้ว 뭐라고 말합니까? แต่พูดว่า 아직도 몰라요. ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับ 아직 ABC도 잘 몰라요. คือตอนนี้เขาก็จะพูดว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้พวกเขาไม่รู้ A B C 더 가르치겠다 이 말이지. คือหมายความว่าจะสอนต่อเรื่อยๆ 뭐 แบบ 가르친 นี้ 게 뭐 잘못이냐 이 말이지. พูดยังไงว่าสอนแบบนี้มันผิดตรงไหน 자 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 내가 잘못해놓고도 ทั้งที่ตัวเองทำผิด 변명하고 แต่ก็แก้ตัว 사단이 들려주는 소리를 듣고 나를 왕으로 세우고 싶은 거예요. แล้วอย
อยากจะตั้งตัวเองขึ้นโดยด้วยเสียงที่ซาตานให้พูดให้กับเราครับ 자, 여기 3절이 뭐라고 무슨 의미입니까? ในนี้ในข้อที่3มีความหมายว่าอะไรครับ 악으로 왕을 기쁘게 하는도다. ทำให้กษัตริย์ชื่นชมยินดีด้วยความชั่วร้าย 그 추어라이는 뭘 말한 거예요? ความชั่วร้ายคงพูดถึงอะไรครับ 왕은 우리를 위해서 희생했습니다. กษัตริย์ได้เสียสละเพื่อเรา 고맙습니다. ขอบคุณมากเลย 이게 악한 말인데 นี่คือคำพูดที่ชั่วร้ายครับ 악한 말이라고 생각 안 하는 거죠. แต่จะไม่คิดว่าเป็นคำพูดที่ชั่วร้ายครับ 우리는 지금 내가 나를 인정하고 높이는 소리를 우리는 듣고 그걸로 흡족해 하는 거예요. คือตอนนี้เนี่ยเรากำลังพึงพอใจกับเสียงที่ตั้งเราขึ้นและยอมรับเราครับ 이런 잘못된 생각이 나를 가득 채우고 있습니다. แต่ความคิดที่ผิดเหล่านี้กำลังเต็มอยู่ในตัวเรา 이걸 버리려고 하지도 않는 거라. แล้วไม่คิดที่จะทิ้งสิ่งเหล่า 이게 นี้ 뭐가 잘못됐냐 이거죠. สิ่งเหล่านี้ผิดตรงไหนพูดง่ายๆมีจิตใจแบบ 지금 นี้ 나만이 왜 이렇게 화를 내고 있어요? ทำไมตอนนี้นามานถึงโมโหขนาดนี้ครับ 자기가 아랍 나라를 위해서 희생한 것이 없다면 ถ้าตัวเองไม่ได้เสียสละอะไรเพื่อประเทศซีเรียเลย 이렇게 화내겠습니까? จะโมโหแบบนี้หรอครับ 자기가 한 게 많으니까 그렇지. เพราะมีสิ่งที่ตัวเองทำเยอะ 자기가 진짜 문둥병자라고 믿으면 ถ้าเชื่อว่าตัวเองเป็นคนโลกเลื้อนจริง 모든 사람이 자기를 향해 돌을 들어서 자기를 죽여야 될 자기 돌 맞아 죽여야 될 사람이니까 ๆ คือเป็นคนที่คนทุกๆคนจะต้องถือก้อนหินยกขึ้นมาแล้วทุบฆ่าเขา 아무런 변명할 것도 없고 ก็คงจะแก้ตัวอะไรก็ไม่ได้ 체면 자존심도 내세울 것도 이제 없잖아요. แล้วไม่มีศักดิ์ศรีหรือว่าไม่มียศอะไรที่จะตั้งตัวเองขึ้นครับ 근데 여전히 지금 문둥병자라는 마음이 하나도 없는 거예요. แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใจว่าตัวเองเป็นคนโลกเลื้อนอยู่ 그냥 장군이에요. เป็นผู้บัญชาการครับ 그 장군이라는 마음이 어디서 온 거예요? ใจที่ว่าเป็นผู้บัญชาการนี้มันมาจากไหนครับ 사람들이 당신은 우리나라를 구한 장군입니다. 사람들이 말하니까 그 말을 믿지. พอผู้คนพูดว่าอ๋อคุณเป็นผู้คนที่ช่วยประเทศเราไว้ก็เชื่อคำนี้ครับ 하나님 말씀을 믿습니까? เชื่อพระคำของพระเจ้าหรือเปล่าครับ 우리 인간이 가장 더럽다. มนุษย์เราสกปรกที่สุด 우리 인간은 티끌과 같은 존재다. มนุษย์เราเป็นเหมือนคนที่เป็นเหมือนผงกรี 티끌이 무슨 다른 사람을 도와서 나라를 구할 만한 능력이 어디가 있습니까? ผงกรีจะมีอำนาจจะไปช่วยประเทศช่วยคนอื่นได้ยังไงล่ะครับ 지금 나아만은 ตอนนี้นามาน 아랍 나라에서 배운 거, 아랍 나라 듣던 소리 그걸 그대로 가지고 ได้เอาสิ่งที่ได้เรียนมาจากซีเรียแล้วก็สิ่งที่ได้ฟังมาจากซีเรียมา 이스라엘로 와 있는 거예요. มาอยู่ที่อิสราเอลครับ 그러니 이스라엘 사람들이 지금 나하만한테 뭐라고 말하겠습니까? เพราะฉะนั้นชาวอิสราเอลก็เลยพูดกับนามานว่าอะไรครับ 여기가 아랍 나라인 줄 알고 화만 내는 거예요. เธอคิดว่าที่นี่คือซีเรียเหรอโมโหอย่างเดียว 태국 사람이 나한테 그러는 거죠. เหมือนกับคนไทยพูดกับผม 여기가 어느 나라인 줄 알아? รู้ไหมที่นี่ประเทศอะไร 네가 왜 화내? ทำไมเธอโมโห 네가 어느 나라인지 모르니까 그렇지? เธอไม่รู้ที่นี่เป็นประเทศอะไร เธอก็เลยเป็นอย่างนี้ 내가 그 말 듣고 할 말이 없어. ตอนที่ผมได้ยินคำนั้นไม่มีอะไรจะพูดครับ 나프라오 있을 때는 어떤 일이 있었습니까? แล้วตอนอยู่ลาดพร้าวมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น 이 อีกครับ 건물을 다 짓고 나면요. หลังสร้างตึกเสร็จ 화판 뭐 자재들이 막 이 앞에 우리 옛날 나프라오 교회 앞에 꽉 써놨어요. ก็จะมีพวกแผ่นไม้มีพวกวัสดุเหลือเนี่ยคืออยู่เต็มหน้าโบสถ์ลาดพร้าวเราครับกองไว้ครับ 근데 하루가 지나면은 누가 자재를 도둑질해가고 그러는 거예요. แต่วันหนึ่งผ่านไปก็มีคนขโมยไปเรื่อยๆครับ 저걸 누가 도둑질해가지? ใครขโมยสิ่งเหล่านี้เนี่ย 내가 우리 건물에서 저 건너편을 매일 시간만 있어도 쳐다봤어. คือทุกครั้งที่มีเวลาผมก็จะมองออกมาจากตึกครับตรงฝั่งโน้นว่าใครเอาไป 근데 어느 날은요. แล้ววันหนึ่งครับ 노끄라바를 대놓고 자재를 싣고 있는 거라. เขาเอารถกระบะมาจอดแล้วกำลังขนอยู่ครับ 우리한테 허락도 없고 저거 도둑질해 가는 건데. คือไม่ขอเราเลยนะครับก็คือขโมย 내가 อยู่ 너무 급해가지고 ผมก็เลยใจร้อนมากครับ
신발도 안 신고 ไม่ใส่รองเท้าด้วยครับ 막 달려가. วิ่งไปครับ 왜 우리 걸 도둑질해 갑니까? ทำไมมาขโมยของเรา 제가 화냈어요. ผมโมโหครับ 사람이 나를 쩍 쳐다보더니 เขามองหน้าผม 포켓티에서 딱 권총을 빼가지고 나를 치는. เขาเอาปืนออกมาจากกระเป๋าและจี้ผมครับ 이 머리가 번뜩 쓰는 거라. อยู่ดีหัวขนลุกเลยครับ 무릎을 딱 꿇고 ได้แต่ต้องคุกเข่าลง 가져가라 เอา 가져가. ไปเถอะเอาไปเถอะ 이거 태국 나라니까 เพราะที่นี่เป็นประเทศไทยครับ 도둑질에 가도 내가 신고를 못해요. ต่อให้ขโมยผมฟ้องอะไรไม่ได้เลยครับ 그러면 내가 경찰에 가면 ถ้าผมไปหาที่ตำรวจ 경찰이 나한테 뭐라고 하는 줄 알아요? ตำรวจพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหมครับ 여기가 어디 나라인 줄 알아? ที่นี่ประเทศอะไรรู้ไหม 내 편을 안 들어줘요. ไม่เข้าข้างผมครับ 경찰이 내 편 안 들어줘요. ตำรวจไม่เข้าข้างผมครับ 그러니까 내가 여기 태국에 살면 เพราะฉะนั้นถ้าผมอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย 마음을 매일 꺾어야 돼. ต้องหาข้ามใจอยู่ทุกวันครับ 화가 나는데도 ต่อให้โมโห 화 못 내요. โมโหไม่ได้ครับ 나만이 그걸 잘 몰랐던 것 같아. แต่นามาน่าจะไม่รู้สิ่งนี้ครับ 지네 나라에서 하는 그 버릇을 이스라엘 나라에 와서 하는 거예요. เอานิสัยที่ทำในประเทศตัวเองมาทำที่อิสราเอลครับ 아니 자기 나라에서 장군이지. เป็นผู้บัญชาการในประเทศตัวเองครับ 이스라엘 나라 왔으면 지금 누구예요? แต่ถ้ามาที่ประเทศอิสราเอลเป็นใครครับ 문둥병인데 เป็นโรคเลื้อนครับ 문둥병자로 지금 엘리사 앞에 서 있습니까? แต่มายืนอยู่ต่อหน้าเอลิชาเป็นคนโรคเลื้อนหรือเปล่าครับ 아닙니다. ไม่ใช่ครับ 여러분이 하나님 앞에 티끌과 같은 존재로 서 있습니까? ทุกท่านมายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเป็นเหมือนผงคลีดินหรือเปล่าครับ 여러분이 진짜 제일 악한 사람으로 하나님 말씀 앞에 서 있습니까? ทุกท่านยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเป็นผู้ที่ชั่วร้ายที่สุดหรือเปล่าครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 여전히 세상의 관념 ยังมีแนวคิดของโลก 그걸 가지고 내가 원하는 대로 하나님 해달라고 하는 거지. ยังมีแล้วก็ขอพระเจ้าตามที่ตัวเองต้องการ 내가 원하는 대로 안 해주면 ถ้าไม่ทำตามที่ตัวเองต้องการ 화를 내는 거라. ก็จะโมโหครับ 이 사람은 나아만은 끊임없이 자기 생각을 따라서 살았던 사람인 거예요. คือนามานเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองจนถึงที่สุดครับ 자기 잘못된 관념을 따라서 살아가고 있는데 เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามแนวคิดของตัวเองไปเรื่อย 근데 그게 잘못된 줄도 몰라요. ๆแต่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้ผิดครับ 그러니까 안 버리는 거예요. ก็เลยไม่ยอมทิ้งครับ 근데 여기서 중요한 것은 오늘 แต่สิ่งที่สำคัญในวันนี้ก็คือ 자 다시 열왕기하 5장 ใน2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 여기 14절에서 5ในนี้ในข้อที่ 14ท่านจึงลงไปจุ่มตัว7 ครั้งในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนแห่งพระราชาของ 터익함컹 엘리사예요. คือตามถ้อยคำของเอลิชานะครับ 언제 그 옷을 벗었습니까? ได้ถอดเสื้อเมื่อไหร่ครับ 하나님의 말씀이 들어갔을 때. เมื่อตอนที่พระคำของพระเจ้าเข้าไปครับ 하나님의 말씀이 들어가가지고 เมื่อพระคำของพระเจ้าเข้าไป 나만이 가지고 있는 관념이 깨트려졌는 거라. แนวคิดที่นามานมีอยู่ถูกทำลายครับ 그게 버려지면 เมื่อได้ทิ้งสิ่งนั้น 말씀이 들어가서 พระคำจะเข้าไป 그를 이끌어가요. และจุ่มนำเขาครับ 그런 사람은 คนนั้น 아이처럼 되는 거라. จะเป็นเหมือนเด็กครับ 그러면서 자기 문둥병이 깨끗해지는 거라. แล้วโลกเลื้อนจะสะอาดครับ 근데 많은 사람들은 아이들처럼 그냥 그대로 말씀을 믿는 게 아니고 แต่คนมากมายไม่ได้เชื่อพระคำเข้าไปตรงๆเหมือนเด็กครับ 변명, 원망, 자기 생각, 의심 그런 생각이 막 끌려다니는 แต่ 거예요. จะมีคำแก้ตัวคำบ่นความสงสัยแล้วถูกความคิดเหล่านี้ลากไปเรื่อยๆครับ 어른이 돼 있는 거예요. 장관이 돼 있는 거예요. กลายเป็นผู้บัญชาการ 왕이 돼 있는 거예요. กลายเป็นกษัตริย์ครับ 그것이 진짜 얼마나 더럽고 악한 것인 것을 하나님이 보여주는 거예요. คือพระเจ้ากำลังให้เห็นว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายมากขนาดไหน 그것이 ครับ 보여진 사람만
คนที่เห็นสิ่งนั้นเท่านั้น 자기 생각을 버리고 ที่จะทิ้งความคิดของตัวเอง 하나님의 말씀을 따라가는 거예요. แล้วติดตามพระคำของพระเจ้า 그 사람만 나는 거예요. คนนั้นเท่านั้นที่จะหาย 나만이 왜 ทำ 나왔습니까? ไมนามานถึงหายครับ 자기가 얼마나 더럽고 악한 모습을 처음 말씀을 통해서 본 거예요. ได้เห็นโดยผ่านทางพระคำเป็นครั้งแรกครับในสภาพของตัวเองที่ชั่วร้ายขนาดไหน 그러면서 자기 옷을 딱 벗고 ก็เลยได้ถอดเสื้อของตัวเอง 요단강에 내려가니까 และลงไปในแม่น้ำจอร์แดน 문둥병이 다 나와가지고 โรคเรื้อนได้หายทั้งหมด 어린 아이처럼 됐대요. แล้วได้กลายเป็นเหมือนเด็กครับ 그러면 이게 무슨 말입니까? ถ้าอย่างนั้นนี่มันหมายความว่าอะไรครับ 이제는 누가 마음의 주인이 된 겁니까? ตั้งแต่นี้ใครเป็นเจ้านายในจิตใจครับ 하나님이 나만 마음의 주인이 되는 거예요. พระเจ้าเป็นเจ้านายในจิตใจของนามาน 나만은 그냥 아이처럼 된 거예요. นามานเป็นเหมือนเด็กครับ 야, 하나님이 문둥병을 준 것은 อ๋อที่พระเจ้าได้ให้โรคเรื้อน 네가 스스로는 못 고치잖아. เธอไม่สามารถรักษาด้วยตัวเธอ 너 내한테 나와. เธอมาหาฉันสิ 말씀이 네 생각을 깨뜨려 줄 때 เมื่อตอนที่พระคำทำร้ายความคิดของเธอ 하나님이 왜 문둥병을 줬습니까? พระเจ้าได้ให้โรคเรื้อนทำไมครับ 하나님 앞에 나오도록. เพื่อให้ออกมาหาพระเจ้า 하나님이 왜 우리 연약하게 우리를 만들었습니까? ทำไมพระเจ้าถึงสร้างเราให้อ่อนแอครับ 하나님께 나오라고. เพื่อให้ออกมาหาพระเจ้า 나오면 누가 고쳐주겠다는 겁니까? เมื่อออกมาแล้วใครจะรักษานะครับ 하나님이 고쳐주겠다는 거예요. พระเจ้าจะรักษาครับ 자, 다시 이제 호세아 7장으로 넘어가겠습니다. จะกลับไปดูในโฮชยาบทที่ 7 นะครับ 자, 다시 내가 이스라엘을 치료하려 할 때 에브라임의 죄와 사마리아의 악을 드러나는도다. เมื่อเราจะรักษาอิสราเอลให้หายความเสื่อมทรามของเอฟราอิมก็เผยออกทั้งการกระทำชั่วที่ชั่วร้ายของสมาเรียก็แดงขึ้น 왜 문둥병을 줬어요? ทำไมถึงให้โรคเรื้อนครับ 그 악을 다 들춰내 가지고 เพื่อที่จะปรากฏความชั่วนั้นทั้งหมด 하나님이 치료하려고 เพื่อพระเจ้าจะรักษา 나만 스스로 치료할 수 없어요. นามานไม่สามารถรักษาด้วยตัวเอง 내가 나를 고칠 수도 없어요. เราจะรักษาที่ตัว 내가 ของเราเองก็ไม่ได้ 나를 ครับ 버릴 수도 없어요. เราจะทิ้งตัวเราก็ไม่ได้ 내가 내 옷을 벗을 수도 없어요. เราจะถอดเสื้อของเราเองก็ไม่ได้ครับ 그 악이 다 드러날 때 เมื่อตอนที่ความชั่วนั้นปรากฏออกมาทั้งหมด 감사해야 되는데 ก็ต้องรู้สึกขอบคุณ 악이 드러나면 แต่เมื่อความชั่วร้ายปรากฏ 변명하고 ก็แก้ตัว 또 숨기고 또 자기가 어떻게 해서 하려고 하고 ก็ซ่อนอีกแล้วก็พยายามจะทำอะไรด้วยตัวเองอีก 끝까지 자기가 자기를 세우고 싶은 거예요. ยังอยากจะตั้งตัวเองจนถึงที่สุดครับ 중요한 것은 สิ่งที่สำคัญก็คือ 그 문둥병을 고치는 것은 누구예요? ที่รักษาโรคเรื้อนคือใครครับ 뭐 엘리사가 고쳤습니까? เอลีชารักษาหรอครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 하나님이 고쳤어요. พระเจ้ารักษาครับ 자, 6장에서는 뭐라고 기록됐습니까? และในข้อ 모티호. บทที่ 오라 우리가 여호와께 돌아가자. 여호와께서 우리를 찢으셨으나 도로 낫게 하실 것이니. 6ในบทที่ 6 ข้อที่ 1 ได้เขียนไว้ว่ามาเถิดให้เรากลับไปหาพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงฉีกและจะทรงรักษาเราให้หาย 내가 내 생각을 이길 수 있습니까? เราเอาชนะความคิดของเราเองได้ไหมครับ 내가 스스로 옷을 벗을 수 있습니까? เราจะถอดเสื้อด้วยตัวของเราเองได้ไหมครับ 내가 내 마음을 꺾을 수 있습니까? เราจะหักห้ามใจของเราเองได้ไหมครับ 그걸 할 수 있는 사람은 아무도 없어요. ไม่มีใครสักคนที่ทำได้ครับ 그런 악한 것을 들춰내서 เมื่อตอนที่ความชั่วร้ายเหล่านี้ปรากฏออกมา 지금 하나님이 찢으시잖아요. ตอนนี้พระเจ้ากำลังฉีกอยู่ครับ 하나님이 옷을 벗기잖아요. ตอนนี้พระเจ้ากำลังถอดเสื้ออยู่ครับ 나만 스스로 벗으려고 하지 않아요. นามานไม่คิดที่จะถอดเสื้อด้วยตัวเองครับ 하나님이 그 옷을 찢어버리고 있습니다. พระเจ้ากำลังถอดเสื้อเหล่านี้อยู่ 그러면 ครับ 하나님 앞에 돌아와야지. ถ้าอย่างนั้นก็ต้องกลับมาหาพระเจ้าสิครับ 그러면 하나님이 낫게 하는데. ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าจะทำให้หายครับ 근데 사람들은 왔다가 자기 돌아가려고 해요. แต่ผู้คนมาแล้วจะกลับไปครับ 왜? ทำไมครับ 자기 방법으로 고칠 수 있으니까. เพราะรักษาด้วยวิธีของตัวเองได้ครับ
자기가 자기를 지키고 있지 ตัวเองกำลังปกป้องตัวเองอยู่ 하나님 앞에 안 돌아오는 거예요. ไม่ยอมกลับมาหาพระเจ้าครับ 나하만은 결국에는 분명히 알게 된 것은 สุดท้ายสิ่งที่นามานได้รู้ก็คือ 내가 이 고집을 부린다면 คือถ้าฉันยังดื้อดึง 그 고집으로 내가 망하겠구나. ด้วยความดื้อดึง เพราะความดื้อดึงเนี่ยแหละ 고집으로 영원히 버림을 당하겠구나. ฉันจะพินาศด้วยเพราะความดื้อดึงนี้ฉันก็ต้องถูกทิ้งไปชั่วนิรันดร์ 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าโปรดทรงเมตตาฉันด้วย 무릎을 꿇으니까 เมื่อคุกเข่าลง 하나님이 그를 옷을 벗게 하고 พระเจ้าทรงได้ให้ถอดเสื้อ 말씀을 따라서 และได้ติดตามพระข่าว 요단강에 7번 잠그니까 แล้วได้จุ่มตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง 문둥병이 다 나왔어요. แต่คือโรคเรื้อนก็หายทั้งหมดครับ 그러면 그 문둥병을 누가 낫게 했습니까? แล้วคือโรคเรื้อนนั้นใครทำให้หายครับ 하나님이 낫게 했어요. พระเจ้าได้ทำให้หาย 말씀이 내 마음을 이겨주는 거예요. พระคำได้เอาชนะจิตใจของผม 내가 내 고집을 이길 수도 없고 버릴 수도 없어요. ผมจะเอาชนะความดื้อด้านนี้ก็ไม่ได้จะทิ้งก็ไม่ได้ 그러나 진짜 하나님의 말씀이 내 마음에 들어올 때 แต่เมื่อตอนที่พระคำของพระเจ้าเข้ามาในจิตใจของผม 내가 가장 악한 내 모습을 한번 볼 때요. เมื่อตอนที่ได้เห็นสภาพที่ชั่วร้ายจริงๆของตัวเองครั้งหนึ่งสักครั้ง 무릎이 꿇려집니다. เข่าได้คุกลงครับ 그 사람은 하나님이 그를 이끌어가 가지고 คนนั้นพระเจ้าจะจูงนำคนนั้น 하나님이 치료를 한다는 겁니다. แล้วพระเจ้าจะรักษาค 자, รับ 6장 1절에 ในบทที่ 6 ข้อที่ 6장 1절 우리를 치셨으나 싸매어 주실 것임이니라. 1ในบทที่ 6 ข้อที่ 1ได้บอกว่าพระองค์ทรงโบยตีและจะทรงพันบาดแผลให้เราให้แก่เรา 하나님이 치셨으면 하나님이 싸매어 줄 거다. ถ้าพระเจ้าตีพระเจ้าจะพันให้ 하나님이 문둥병을 준 것은 ที่พระเจ้าได้ให้โรคเรื้อน 내가 나를 믿는 마음을 깨트리려고 하나님 하셨구나. พระเจ้าได้ทำเพื่อจะทำลายจิตใจที่เชื่อในตัวเอง 그래, เอง 네가 전쟁에는 승리할 수 있었지만 ใช่เธออาจจะชนะสงคราม 이 문둥병 못 고치잖아. แต่เธอรักษาโรคเรื้อนของเธอไม่ได้ 네가 นี่ 공부는 잘할 수 있지만 เธออาจจะเรียนเก่ง 네가 네 마음은 못 꺾잖아. แต่เธอหักจิตใจของเธอเองไม่ได้นี่ 네가 네 마음을 믿는 마음을 못 버리잖아. เธอทิ้งจิตใจที่เชื่อในตัวเองไม่ได้นี่ 그것이 너를 더 고통스럽게 만들잖아. สิ่งนั้นยิ่งทำให้เธอทุกข์ทรมาน 하나님이 그렇게 한 이유는 สาเหตุที่พระเจ้าทำอย่างนี้ 니를 찢으려고 เพื่อจะฉีกเธอ 니를 버리게 하려고 เพื่อที่เธอได้ทิ้งตัว 네가 เธอ 이렇게 더러우니까 เพราะเธอสกปรกแบบนี้ 하나님이 이렇게 찢었어. พระเจ้าก็ได้ฉีก 왜? เพราะอะไร 네 마음은 네가 못 버리니까. เพราะเธอทิ้งจิตใจของเธอ 네가 ด้วยตัวเอ 네 งไม่ 죄를 ได้ 못 이기니까. เพราะเธอไม่สามารถเอาชนะตัวเธอได้ 그래 하나님이 찢고 พระเจ้าก็เลยฉีก 하나님이 싸매어서 낫게 해주는 거예요. และพระเจ้าก็พันแผลและให้หาย 문둥병을 걸리게 하는 것도 하나님이고 ที่ทำให้เป็นโรคเรื้อนก็พระเจ้า 낫게 하는 분도 ที่ 하나님이에요. ทำให้หายก็เป็นพระเจ้า 내가 문둥병 스스로 문둥병자가 되고 싶어서 문둥병가 된 것도 아니고 ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนโรคเรื้อนก็เลยเป็น 그러면 변명할 것도 없고 ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัวค 숨길 รับ 것도 ไม่มีอะไร 없는데 จะซ่อนครับ 많은 사람들이 죄가 드러나면 แต่คนมากมายเมื่อบาปปรากฏ 계속 숨기고 จะซ่อนเรื่อยๆครับ 변명하고 และแก้ตัว 자기가 자기를 지키려는 마음을 끝까지 안 버리는 거라 แล้วไม่ยอมทิ้งจิตใจที่เชื่อในตัวเองจนถึงที่สุดครับ 여전히 뭘 하면 할 것 같은 생각을 하지 ยังมีความคิดอยู่เหมือนเดิมว่าถ้าทำอะไรมันก็คงได้แหละคงจะสำเร็จแหละ 진짜 아무것도 할 수 없는 자의 위치에 내려가고 싶지 않은 거예요. แต่ไม่อยากจะลงไปในจุดที่ทำอะไรไม่ได้ 그것이 바로 악이에요. สิ่งนั้นแหละครับคือความชั่วร้าย 그것이 여러분을 속이고 있는데 สิ่งนั้นกำลังหลอกทุกท่านอยู่ 그게 더러운 것이 안 보이기 때문에 แต่ทุกท่านเพราะทุกท่านมองไม่เห็นสิ่งสกปรกเหล่านี้ 그걸 안 버리는 것입니다. ก็เลยไม่ยอมทิ้งครับ 그러나 이것이 정확히 보이는 사람들은 แต่คนที่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้อย่างชัดเจน 이게 보여지면 เมื่อได้เห็น 하나님의 긍휼 앞에 무릎을 꿇고 ก็จะคุกเข่าลงต่อความเมตตาของ 내가 พระเจ้า 지금까지 하나님을 멸시했습니다. จนถึงที่ผ่านมาฉันได้ดูหมิ่นพระเจ้า 나는 당연히 영원히 버림을 당해야 될 사람 맞습니다.
ถูกต้องแล้วฉันเป็นคนที่จะต้องถูกทิ้งไปชั่วนิรันดร์ 그 말 이외에는 무슨 말을 하겠습니까? นอกจากคำนี้เราจะพูดอะไรได้อีกครับ 그러면 하나님이 싸매어 주실 것입니다. ถ้าอย่างนั้นพระเจ้าก็จะคอยพันแผลให้ 하나님이 ครับ 치료해 주실 건데 และพระเจ้าจะรักษาให้ครับ 하나님 앞에 자기 모든 인생을 자기 안 맡기고 แต่ไม่ยอมฝากชีวิตของตัวเองทั้งหมดไว้กับพระเจ้า 옛날 아람 나라에서 했던 그 버릇을 이스라엘 나라 와서 또 그 버릇을 하는 거예요. ก็ยังทำนิสัยเดิมที่อยู่ในซีเรียมาทำอยู่ในประเทศอิสราเอลเหมือนเดิมครับ 그게 사단이 나만을 속였던 거고. นั่นคือสิ่งที่ซาตานได้หลอกนามาน 근데 ครับ 나만은 속는 줄 모르니까 แต่นามานไม่รู้ตัวว่าถูกหลอก 그 생각을 따라서 ก็เลยติดตามความคิดนั้นไป 화를 내고 และโมโห 지금 여기가 아람 나라인 줄 압니까? คิดว่าที่นี่เป็นประเทศซีเรียหรือไง 아람 나라에서는 당신 마음대로 화내도 되지만 ถ้าเป็นประเทศซีเรียคุณสามารถโมโหได้ตามที่ 여기는 ชอบ 이스라엘 나라예요. แต่ที่นี่เป็นประเทศอิสราเอล 이스라엘 나라 와가지고 당신이 큰 소리 치는 것 자체가 미친 짓이지. การที่มาประเทศอิสราเอลแล้วตะโกนเสียงดังโวยวายแบบนี้เป็นสิ่งที่บ้า 당신은 미친지도 모릅니까? คุณไม่รู้ตัวหรอว่าคุณบ้าไปแล้ว 그러니까 당신이 문둥병을 못 나아요. เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่หายจากโรคเรื้อน 많은 문둥병자들이 왜 문둥병을 못 나았겠어요? ทำไมคนโรคเรื้อนที่มากมายไม่หายจากโรคเรื้อน 자기가 어느 나라에 있는지도 잘 모르고 เพราะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในประเทศไหน 지금 자기가 사단의 나라에 있잖아요. ตอนนี้ตัวเองอยู่ในประเทศของมารครับ 사단의 나라에서는 잘하면 칭찬해주고 ในประเทศของมารถ้าทำเก่งก็จะชม 뭐 전쟁에 나가 승리하면 그 사람 막 높여주고 ไปสงครามและชนะก็จะตั้งคนนั้นขึ้น 그걸 믿는 마음이 너무 커져가지고 และเมื่อจิตใจที่เชื่อในสิ่งนี้ใหญ่ขึ้นมาก 말씀 앞에도 자기 주장 내세우고 자기 감정대로 하잖아요. ก็ใช้ชีวิตตามอารมณ์ของตัวเองการยืนยันของตัวเองต่อหน้าพระคำอยู่เหมือนเดิมครับ 나만은 이 이스라엘 나라 와가지고 นามานมาที่ประเทศอิสราเอล 지금까지 자기가 가지고 있던 관념 잘못된 그 어떤 방법 그게 다 깨트려지고 버려질 때 แนวคิดวิธีที่ตัวเองมีอยู่เมื่อตอนที่ถึงเหล่านั้นถูกทลายไปหมด 말씀이 그를 이끌어가가지고 พระคำได้จุงนำเขาไป 거기서 벗어나게 됐습니다. แล้วเขาได้หลุดพ้นจากตรงนั้นครับ 그러면서 아이처럼 깨끗하게 된 사실이 여기 성경에 기록되어 있습니다. และพระคัมภีร์ได้บันทึกถึงความจริงที่เขาได้หายสะอาดเหมือนเด็กครับ 오늘 여기까지 하겠습니다. วันนี้ก็ขอเท่านี้นะครับ 기도 한번 드리겠습니다. ขออธิษฐานนะครับ 우리가 우리 모습을 정확히 볼 수 없습니다. เราไม่สามารถมองเห็นสภาพของเราอย่างชัดเจนได้ครับ 하나님의 말씀이 우리 마음에 임하지 않는다면 ถ้าพระคำของพระเจ้าไม่เข้ามาในเรา 우리 생각도 버릴 수도 없고 ก็ไม่สามารถทิ้งความคิดของเรา 내가 내 마음을 꺾을 수도 없습니다. และไม่สามารถหักจิตใจของเราเองได้ครับ 나아만은 아람 나라에서 장군이었지 นามานเป็นผู้บัญชาการในประเทศของตัวเอง 이스라엘 나라에 와서 장군이 아닌데 แต่ไม่ได้เป็นผู้บัญชาการในประเทศอิสราเอล 여전히 장군 행세를 하고 있습니다. แต่ก็ยังทำตัวเป็นผู้บัญชาการอยู่เหมือนเดิม 자기가 문둥병자면 ถ้าเขาเป็นคนโรคเรื้อน 모든 사람이 그 도를 듣고 그를 죽이려고 달려들고 있습니다. คนทุกๆคนได้ถือก้อนหินยืนขึ้นเพื่อจะฆ่าเขา 그 모습을 정확히 봤다면 ถ้าได้เห็นสภาพนี้อย่างชัดเจน 무릎을 꿇을 수밖에 없을 텐데 ก็คงจะได้แต่คุกเข่าลง 그런 눈이 안 띄어져서 แต่เมื่อตอนที่ตานี้ยังไม่ได้ส 이렇게 ว่าง 거만한 삶을 살아가는 것을 봅니다. ได้เห็นว่าเขาได้ใช้ชีวิตที่เย่อหยิ่งจองหองแบบนี้ครับ 저희들도 이럴 때가 참 많습니다. พวกเราเองก็มีหลายครั้งที่เป็นอย่างนี้ครับ 우리 눈을 밝혀주셔서 ขอทรงโปรดได้ให้ตาของเราที่สว่างขึ้น 우리가 어떤 사람인지 정확히 알고 ให้เราได้รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนอย่างชัดเจน 말씀에 따라서 และได้ติดตามพระค 요단강에 내려가서 몸을 잠글 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. ำทรงโปรดอวยพรให้เราได้ลงไปที่แม่น้ำจอร์แดนและจุ่มตัวลงไปได้ด้วยเถิดครับ 나만이 문둥병이 나아서 어린 아이 살처럼 깨끗해졌다고 성경에 기록되어 있습니다. ในพระคัมภีร์บันทึกว่านามานได้ลงไปและเนื้อของเขาได้กลายเป็นเหมือนเด็ก 진짜 어린 아이처럼 말씀 그대로를 따를 수 있고 믿을 수 있다면 ถ้าสามารถเชื่อและตามพระคำได้เหมือนจิตใจของเด็ก 그 사람은 가장 행복한 사람입니다. คนนั้นเป็นคนที่มีความสุขที่สุดครับ 우리에게 이런 복을 주시고 ได้ขอพระเจ้าทรงโปรดให้พระพรนี้กับเรา
이런 하나님 안에 살 수 있도록 축복해 주시기를 แล้ว 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรให้เราได้ใช้ชีวิตในพระเจ้าแบบนี้ด้วยเถอะครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณที่ได้พระคำกับพวกเราในวันนี้แบบนี้ครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘.